พี่รู้ไหมคะของที่นาซากลัวมากๆในยุคแรกๆไม่ใช่อุกกาบาตไม่ใช่ระเบิดสุริยะแต่คือดินสอไม้นี่แหละ เดี๋ยวนะ ดินสอของที่เด็กประถมเหลาเล่นกันหลังเลิกเรียนเนี่ยนะอันตรายผมนี่งมยิ่งกว่าแรงโน้มถ่วงศูนย์อีก อันตรายจริงค่ะพี่ไม่ได้เวอร์เลย เหตุผลมันลึกมาก แล้วเกี่ยวกับชีวิตคนบนยานตรงๆเลยด้วย โอเค งั้นต้องเล่าแล้วแหละทำไมดินสอถึงกลายเป็นของต้องห้ามในอวกาศได้ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าตำนานที่คนเล่ากันนี่คือเรื่องนาซาใช้เงินล้านสร้างปากกา ส่วนรัสเซียใช้ดินสอก็พอแล้วเนี่ยผิดหมดค่ะ อันนั้นผมเคยโดนหลอกอยู่พักหนึ่งเลยนะ ฟังแล้วรู้สึกว่าแบบอเมริกาโคตรฟุ้งซ่าน แต่รัสเซียแบบคิดง่ายๆก็จบแล้วอะไรแบบนั้น ความจริงคือทั้งสองฝ่ายเคยใช้ดินสอเหมือนกันค่ะ ในยุคเมอร์คิวรีเจมินายแล้วก็ยุคแรกของโซเวียตด้วย แต่ปัญหาเพียบมาก จนสุดท้ายต้องเลิกทั้งคู่ ปัญหาขนาดไหนล่ะครับ ดินสอมันก็มีแค่ไส้กับไม้เองนะ ใช่ค่ะ แต่ไส้ดินสอที่เราเรียกกันเนี่ยมันคือกราไฟต์ซึ่งเป็นตัวนำไฟฟ้าชั้นดีเลยนะคะ อ๋อ เริ่มเห็นแล้ว ถ้าผงกลาไฟต์มันลอยไปแตะแผงวงจร ลัดวงจรได้เลยใช่ไหม ใช่ค่ะ เวลาขีดเขียนเนี่ยมันมีเศษผงเล็กๆ หลุดออกมาตลอด บนโลกมันตกพื้น แต่ในอวกาศมันลอยฟุ้งเหมือนผงโกโก้บนวิปครีมค่ะ โอ้โห ภาพมาเลย ผงสีเทาๆลอยไปลอยมา แล้วไปเกาะสวิชไปแตะแผงวงจรนี่คืออันตรายจริง แล้วระบบอิเล็กทรอนิกส์ยุคอพอลโลยังไม่ได้ซีลแน่นเหมือนตอนนี้นะคะ มีช่องว่างเยอะมาก เสี่ยงลักวงจรแบบจริงจังเลยค่ะ ยุคนั้นแผงวงจรคือแบบโชว์เส้นทองแดงกันชัดๆเลย ฝนนำไฟฟ้าเข้าไปทีนี่คือระบบร้วนหมด ยังไม่พอค่ะ ตัวดินสอไม้เองก็เป็นเชื้อเพลิงค่ะ ยิ่งยุคแรกๆ ยานใช้ออกซิเจนบริสุทธิ์100%ซึ่งติดไฟง่ายมาก อันนี้น่ากลัวจริงนะครับออกซิเจน100%นี่คือแค่สะดุดสายไฟแล้วประกายไฟนิดเดียวก็ลุกได้เลย ใช่ค่ะ และจุดเปลี่ยนใหญ่ที่สุดก็คือเหตุการณ์อพอลโล 1 ปี 1967 เนี่ยแหละค่ะ วันนั้นเขากำลังซ้อมภารกิจบนพื้นโลกนะคะ ยังไม่ใช่การปล่อยจริงด้วย แต่ในห้องซ้อมเป็นบรรยากาศออกซิเจนเข้มข้น มีสายไฟอยู่เต็มไปหมด แล้วก็มีวัสดุไวไฟรอบตัว แล้วก็เกิดประกายไฟเล็กๆขึ้นใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ เป็นแค่ประกายเล็กมาก แต่ในสภาพแบบนั้น ไฟลุกลามเร็วแบบที่เกินควบคุมจริงๆค่ะ ลูกเรือข้างในไม่มีเวลาจะหนีหรือเปิดประตูออกเลย เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมาก ผมจำได้ว่านาซาเสียลูกเรือ 3 คนในวันนั้น เป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนใจมาก ใช่ค่ะ และหลังจากวันนั้นนาซารื้อระบบความปลอดภัยทั้งหมดใหม่เลยค่ะ ตั้งแต่วัสดุที่อยู่ในยาน สายไฟ วัสดุไวไฟ อีเวนเครื่องเขียนด้วยค่ะ ๆ ซึ่งดินสอนี่เข้าข่ายทั้งไวไฟและนำไฟฟ้าเต็มๆเลย ถูกต้องค่ะ เลยโดนแบนแบบไม่มีลังเลเลย งั้นพวกเขาก็ต้องหาอย่างอื่นใช่ไหม ดินสอก็ใช้ไม่ได้ ปากกาธรรมดาก็เขียนไม่ติดในอวกาศเพราะไม่มีแรงโน้มถ่วง ใช่ค่ะ และนาซาก็พยายามหลายวิธีเลยค่ะ เขาเคยใช้กรีซเพนซิลด้วยนะคะ คือเหมือนดินสอจาระบี เขียนได้ไม่ฟูแต่ปัญหาคือลบง่ายเกินไปค่ะ เขียนอะไรปุ๊บ แขนปัดปั๊บ ข้อความหาย อันนั้นผมเคยโดนหลอกอยู่พักหนึ่งเลยนะ เพราะต้องคำนวณตำแหน่งทุกอย่างแบบละเอียดสุด ถูกค่ะ พอลองแล้วไม่รอด นาซาก็ไปซื้อดินสอกลไกไทแคมเฉพาะกิจ แต่ราคาคือ$128ต่อด้ามในยุคนั้นนะคะ ๆ โห ราคานี้คือปากกาแพงๆ ยังหันมามองอ่ะ สื่อด่าเละเลยค่ะ ท้ายที่สุดก็เลิกใช้ แล้วนาซาก็ต้องหาทางออกที่มันไม่ฟุ้ง ไม่ลบง่าย ไม่ติดไฟ ไม่ลัดวงจรให้ได้ แล้วก็พอดีกับช่วงที่พอฟิชเชอร์โผล่มาพอดีใช่ไหม ใช่ค่ะ เขาเป็นเจ้าของบริษัท Fisher Pen แล้วเขาก็ทุ่มเงินตัวเองกว่า$1 ล้านเพื่อคิดค้นปากกาที่เขียนได้ในภาวะไร้น้ำหนัก นาซาแค่ซื้อหลังจากทดสอบผ่าน ไม่ได้ออกเงินพัฒนาแม้แต่บาทเดียว ใช่ค่ะ ปากกา Space Pen ที่เราเห็นเนี่ย มันผ่านการทดสอบสุดโหดมาก ทั้งสุญญากาศ อุณหภูมิ-34 ถึง 121 องศาเซลเซียส เขียนกลับหัว เขียนใต้น้ำ คือสุดมาก หมึกก็เป็นแบบทิกโซโทปิกใช่ไหมครับ แบบหนืดตอนนิ่ง แต่เหลวตอนเขียน ใช่ค่ะ หมึกจะไม่ไหล ไม่กระเด็น ไม่ฟุ้งเป็นเม็ดเล็กๆ ให้ระบบอากาศดูดไปซะก่อนด้วย แล้วที่ฮาสุดคือท้ายที่สุดโซเวียตก็ซื้อ Space Pen ไปใช้เหมือนกัน ใช่ค่ะ ปี
1969 โซเวียตซื้อ100 ด้าม พร้อมไส้อีก 1,000 ชิ้นไปใช้ในซอยูสเพราะเขาก็เจอปัญหาดินสอแบบเดียวกับนาซานั่นแหละ สรุปคือตำนานรัสเซียฉลาดกว่าเพราะใช้ดินสอนี่คือไม่จริงตั้งแต่แรกเลยนะครับ ไม่จริงเลยค่ะ จริงๆ ทั้งสองฝ่ายเจอปัญหาเดียวกัน แล้วก็เลือกวิธีเดียวกันคือทิ้งดินสอค่ะ แล้วตอนนี้ ISS ใช้แบบไหนกันบ้างครับ ตอนนี้ ISS ใช้ทั้ง Space Pen แล้วก็ดินสอกลไกบางรุ่นค่ะ เพราะระบบกรองอากาศดีขึ้นมากแล้ว แต่ดินสอไม้ยังห้ามเหมือนเดิมค่ะ เพราะเรื่องไฟยังเสี่ยงอยู่ ฟังแล้วคือดินสอเนี่ยดูเบาๆ แต่รวมคุณสมบัติอันตรายเข้าไว้ครบเลยนะครับนำไฟฟ้า เอาไฟติดง่าย มีเศษผงลอยฟุ้ง ใช่ค่ะ และในอวกาศทุกอย่างควบคุมไม่ได้เหมือนบนโลก เล็กๆ น้อยๆ นี่แหละค่ะ เป็นเรื่องใหญ่หมด งั้นผมขอสรุปแบบง่ายๆเลยนะ ดินสอคือของน่ารักบนโลก แต่เป็นของต้องห้ามบนอวกาศ ใช่ค่ะ เพราะในอวกาศเรื่องความปลอดภัยต้องมากกว่าทุกอย่างจริงๆ ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆ ได้สาระ เปิดมุมมองใหม่แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ กับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดค่ะ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิปค่ะ